ขอเจริญท่านศรัทธาญาติโยมทั้งหลายการมันเวียนของโลกให้เราพูดกันว่าในชีวิตของคนเราการมันเวียนว่าครบรอบอายุก็ดีบางคนก็อายุยังไม่ครบกำหนดถือว่าเป็นปีใหม่ที่จะถึงเนื่องในวันที่ปีใหม่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายความตั้งจิตตั้งใจปรารถนาในสิ่งใดที่เรามีความปรารถนาเพราะว่าจะตั้งใจไปในปีเก่าเราได้พูดจาได้ทำอะไรพูดจาอะไรให้คิดได้อ่านว่าอย่างไรถ้าเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่งามก็ลดละปราทิ้งไปกับปีเก่านี่เนื่องในวันที่จะขึ้นปีใหม่ในวันพรุ่งนี้เป็นวันปีใหม่นั่นหากทุกคนมีกิจประสงค์งานคนดีอะไรก็มีความตั้งใจที่จะทำผลงานคนดีต่อไปส่วนปีเก่าก็ดังได้กล่าวมานั้นให้พากันลดละไปวางไปแล้วบางคนไม่ได้ทำอะไรทำแต่ตนเองบางคนมีความโกรธเกลียดแค้นพยาบาทอาฆาตจองเวรกันนี่บางคนมีความทุกข์ยากลำบากอะไรก็ค่อยหายไปกับปีเก่าทิ้งไปปีใหม่ของโลกเป็นปีใหม่ของไทยวางในถึงปีใหม่ก็ตั้งใจทำงานคุณงามคนดีด้วยกายของเราฝึกฝนอบรมคุณงามความดีแก้ปัญหาสิ่งที่ไม่ดีไม่งามออกจากการกระทำของตนเองได้การที่พูดจาปราศัยซึ่งกันและกันก็ดีกันมันไม่ดีไม่งามเราก็ปล่อยไปแล้วต้องมาพูดจาปราศัยที่มีเหตุมีผลมีประโยชน์ทั้งชาตินี้และชาติหน้าด้วยกันทุกท่านทุกคนอันนี้ก็เรียกว่าเราใช้กันคุยในปีใหม่การมีเหตุมีผลมีประโยชน์เป็นความสุขขึ้นกับการพูดจาปราศัยเรียกว่าพัฒนาตนเองการจิตใจของพวกเราถ้ามันมีความเศร้าหมองขุ่นมัวไม่ได้อะไรมีความทุกข์ยากลำบากอะไรกังวลอะไรต่างๆก็ปล่อยไปกับที่เขาปีใหม่แล้วท่านสำลักศาสนาพัฒนาจิตใจของเรานี่ให้ตั้งอยู่ในคุณงามความดีให้คิดถึงเรื่องมันดีที่จะมีความสุขเกิดขึ้นนั้นเป็นความจุดหมายปลายทางที่เราพึงปรารถนาถ้าปีเก่าเป็นอย่างนั้นปีใหม่นี้ถ้าได้ทำคุณงามความดีก็เรียกว่าชีวิตที่มีกำไรการเวียนว่ายของคนเราตายเกิดของคนเรานี้พวกญาติพี่น้องเพื่อนฝูงของพวกเราก็หายไปหลายคนแต่พวกเราทุกคนยังมีชีวิตอยู่ก็เรียกว่าโชคดีจะได้ทำคุณงามความดีพูดจาปราศัยในทางที่ดีคิดในทางที่ดีให้ชีวิตชีวานี้มีคุณค่ามีสาระมีประโยชน์เกิดขึ้นในปีเก่าทางพระพุทธศาสนาเป็นสอนการฝึกฝนอบรมตนเองก็ดีอันใดไม่ดีไม่งามที่เป็นอดีตที่ล่วงลับไปแล้วก็ต้องปล่อยไปตามอดีตอนาคตเกิดขึ้นมาสิ่งที่ยังไม่มาถึงเราพึงปรารถนาแต่เราก็พากันตั้งใจศึกษาและปฏิบัติคุณงามความดีเพื่อให้มีเกิดขึ้นกับปีใหม่เรียกว่าชีวิตก็มีกำไรและชีวิตที่ก้าวหน้าให้สามารถเป็นผู้มีศรัทธาสร้างผลอบรมคุณงามความดีให้เกิดให้มีขึ้นแก่ตนอันนี้เป็นเรื่องของพวกเราทุกคนพึงปรารถนาไว้อย่างนั้นในอนาคตถ้าหากเรามีความปรารถนาแล้วเราพยายามที่จะสร้างสมรมตนเองให้ได้สมหวังความปรารถนาของตนเองถ้าไม่ต้องเสียใจอะไรถ้าได้สมหวังก็จะสมหวังสมความปรารถนาจิตใจก็จะมีศรัทธาและเลื่อมใสในคุณงามความดีในชีวิตของเราได้ทำคุณงามความดีไว้ใจก็มีความสุข
เรียกว่าคุณงามความดีเรียกว่าบุญคือความสุขใจผู้ใดพิจารณาดูก็ทำมาเรื่อยพยายามปฏิบัติตนเองมาเรื่อยจนมาถึงวันนี้เรียกว่าได้งามความดีแค่ไหนในปีที่แล้วมาอันนี้ปีใหม่เราจะสร้างสมุดมคุณงามความดีให้ได้กำไรมากขึ้นเรียกว่าชีวิตเจริญรุ่งเรืองทั้งในคุณงามความดีเรียกว่าสติปัญญาเฉลียวฉลาดมากขึ้นกว่าเดิมรู้จักทางถูกทางผิดคิดอ่านหาแต่ทางมีความสุขเกิดขึ้นอยากให้มีความวุ่นวายเหมือนบ้างเมืองประเทศต่างๆเขาวุ่นวายเขาไม่ได้ถือพุทธศาสนามันเป็นเรื่องของเขาพากันลบล้างฆ่าฟันเบียดเบียนกันและกันไม่สงบเรียกว่าพวกนั้นไม่รู้จักหาความสงบหาความสุขหาความสุขผิดหนทางหาความสุขผิดหนทางก็เกิดทุกข์มากขึ้นอย่างเขาเป็นกันพวกเรานั้นไม่เป็นอย่างนั้นอนาคตไปข้างหน้ายิ่งจะให้สว่างสบายให้ไหวให้ใจได้มีรับความสุขมากขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมเขาเรียกว่าเหมือนคนใหม่คนเรานี่ถ้าหากไม่ได้ทำคุณงามความดีชีวิตก็ขาดทุนถ้าหากว่าได้ทำคุณงามความดีแล้วก็เรียกว่าเหมือนกับชีวิตใหม่เหมือนกับคนใหม่คนที่ไม่ดีไม่งามได้ตั้งกายวาจาใจก็ดีถ้าเรามาแก้ไขแล้วเรามาพิจารณาคือประพฤติปฏิบัติโดยกายวาจาใจของเราเป็นทางที่ดีที่ถูกต้องทางคำนองความธรรมทางพุทธศาสนาพาให้กันได้คุณงามความดีเรียกว่าเรานั้นเป็นคนมีความฉลาดมีสติปัญญาหาทางแก้ไขทางที่ไม่ดีทำแต่ทางดีมันพากันพิจารณาเรื่องต่างๆที่เราทำเราพูดเราคิดนี่ให้แก้ไขกันไปเรื่อยๆมันก็จะเดินรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยสติปัญญาของคนไม่ถอยหลังก็เรียกว่าสร้างคุณงามความดีให้เกิดให้มีชีวิตมีกำไรอย่างได้กล่าวมานั้นฉะนั้นก็ขออำนวยพร1 วันให้จะสิ้นปีใหม่ให้ถึงจะสิ้นปีเก่าแล้วก็มาถึงปีใหม่ทุกคนมีจิตประสงค์จำนงปรารถนาในสิ่งใดไว้ในใจขออำนาจบุญกุศลจงดลบันดาลให้คณะสัตยาญาติโยมทุกท่านจงได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการด้วยกันทุกท่านทุกคนเถิดขอเจริญพร